วัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณสะพานใหม่หรือสะพานชลมารวิถีนะครับอันนี้อยู่กับร้านยำเย็นครับพี่กุ้งมาขายวันแรกหลังจากที่หยุดไปเพราะว่าหลังยอกเนาะยำมาม่าครับเกี่ยวตัวไปเกี่ยวตัวมาเจ็บตอนไหนมาพร้อมฝนเลยฝนโปรยมายำสีสันบอกได้เลยว่าแซ่บแบบซวงแน่นอนส่วนถ้าใครอยากต้องการให้เผ็ดเพิ่มพี่กุ้งปั่นพริกใส่เพิ่มเนี่ยได้นะครับเจ็ดก็แพงแพงยำมาม่า50 บาทตกกระดองนะพี่ตรงนี้ดูได้แล้วลูกหอยนางรมยำกั้งเอายำกั้งก่อนแล้วกันแกะยาก ฝนหยุดตกแล้วครับมาชมกันต่อวันนี้ลูกค้าสั่งชุดใหญ่เลยถุงที่2ยำกุ้งสดยำกั้งยำวุ้นเส้นไม่พริก2 4 5 6 7 ถุงกั้งทานกั้งที่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับแม่ค้าจะแกะให้พร้อมเลยตัวมันเล็กหน่อยพี่มันไม่มีของตัวเล็กแต่เนื้อเน้นๆเลยนะมันแน่นไงเอาไปผัดกะเพรานี่แจ๋วเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกกั้งอะไรนะกั้งเนื้อจ้ะกั้งเนื้อนะครับกั้งแก้วไม่มีอ่ะพี่มันหายากนะยังไม่ใช่หน้ามันไงปกติก็อยากเอากั้งแก้วมาเนื้อมันจะเยอะกว่ากั้งเนื้อ
แต่ส่วนมากที่เขาเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกั้งตัวใหญ่เนาะจ กั้ง เป็น กระดาน กั้งกระดาน อันนั้นแพงนะพี่ ครับเขาจะไม่นิยมเอามาใส่ยำกันเนาะ มันจะหัวโตๆอ่ะ ครับ ยำก็จะเป็นกั้งแก้ว แต่เขานิยมกินกั้งเนื้อกันนี่แหละพี่กั้งแก้วมันก็อร่อยนะ แต่ว่ามันกลิ่นมันจะคาวมากกว่ากั้งเนื้อ อ๋อ แต่ว่าเนื้อมันจะเยอะตัวมันจะใสเหมือนแก้วเลยอะเหมือนเส้นแก้วเลย มันหายากนะพี่ราคาก็สูงแต่มันง่ายสำหรับแม่ค้ามันทำง่าย เปลือกมันไม่แข็ง ใครอยากทานก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ เบอร์โทรใน YouTube คลิปเก่าๆมีนะครับ โทรมาสอบถามก่อนว่ามีหรือเปล่า เพราะว่าแม่ค้าก็จะได้มาไม่ครบทุกรอบเนาะ ใช่พี่เพราะว่ากั้งอ่ะ มันมีเรือรากใหญ่อย่างเดียวไงถ้าเป็นปูอ่ะมันจะมีรากเล็กใช่ไหมเรือเล็กอะไรเงี้ยเรือรากใหญ่มันไม่ได้เข้าทุกวันนะ3 วันเข้าทีพี่ นี่นะครับแม่ค้าจะคอยล้างมืออยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาด มันไม่สะดวกใส่ถุงมือ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย 80 บาทจ้ะ 80 บาทนะครับไอ้กลางเยอะมาก น้องไม่เคยกินนะเนี่ยน้องลองบอกว่าอยากลองกั้งดูมันลำบากตอนทำนะพี่เอ้ยทำยากมาก ใช้เวลานานกว่าปูม้าอีกอะเพราะว่ากั้งอะมันมีมันมีอะไรเขาเรียกอะไรนะขามันอะต้องตัดขามันอะ ครับ อืมขามันเยอะมากอะทำยากหนูก็ถ้าวันไหนทำของเยอะๆทำไม่ทันเนี่ยหนูก็ไม่ได้เอามา แต่หลักๆเลยจะไม่มีของ ใช่จ้ะลูกค้าอยากกินก็เด็กม.4 ปทุมอะอยากไปหมดยำปูม้าเด็กม.4 ปทุมมาถ้าเขารู้ปุ๊บเขาจะจองเลยแต่วันนี้เขากลับพัทยาไงอันนี้ยำปูม้า มาแล้วครับปูม้าความสดที่กินขาดเลยครับเอาไปนึ่งนี่เนื้อรับรองหวานเจี๊ยบเลยเนาะ อันนี้มันเป็นปูเดินลากนะพี่ปูอร่อยไม่มี ครับ แต่มันก็ขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าพี่กุ้งจะล้างสะอาดมาก ถ้าเป็นปูอลอยมันก็ต้องล้างเหมือนกัน แต่หนูไม่ค่อยอยากทำปูอลอยมันต้องเอามานอกน้ำแข็งไง อ๋อ เออถ้าเกิดบางทีต้องให้น้องน้ำแข็งมาให้ วันพระหนูยังไม่ทำเลยนะ เพราะว่าวันพระหนูกินมังสวิรัติไงหนูก็จะไม่ทำเงียบเหงาเลยสะพานใหม่ไม่มีคนเลย อ
ปูม้านี่เท่าไหร่ครับ ปูม้าก็80จ้ะ 80 บาทนะครับ 2 ตัวพี่วันนี้ วันนี้ตัวย่อมหน่อยก็จะตัวละ40นะครับถ้าวันไหนตัวใหญ่ก็จะ50แต่รับประกันได้เลยว่าปูสดจริงๆนานๆบางทีอาจจะมีแบบว่าเรือไม่เข้าอาจจะมีปูคลองด่านแต่ว่ามันก็เป็นปูสดเหมือนกันพี่แล้วก็อะไรอีกยำกุ้งสดยำกุ้งสดก็80จ้ะอันนี้จะไม่ใส่มะม่วงแล้วก็ยำหอยนางรมหอยนางรมอันนี้หอยตัวไม่ใหญ่นะพี่ หอยหายาก หอยไม่ค่อยมี หอยนางรมเท่าไหร่นะครับ หางรมก็80จ้ะ 80 บาทนะครับ อันนี้เดี๋ยวแยกหอมเจียวไป ก็หอยตัวเล็กเนี่ยก็จะได้ปริมาณหอยที่หลายตัวขึ้น แต่ นะค ต รั อบ นนี้หอยขึ้นราคาเยอะมากเลยนะพี่270แล้วจะ300มันก่อน25เมื่อเช้าขึ้นมาอีก20ค่ะเขาบอกมันจะขึ้นอีกเรื่อยๆเพราะว่าหอยมันไม่ค่อยมีอันนี้1 ถุงต่อไปยำกุ้งสดยำกั้งยำวุ้นเส้น
ยำกุ้งสดกินคล้ายๆกันเขาเพื่อนกัน เป็นไรหนูดูก่อนค่ะ หอยแครงเป็นแบบนี้นะหนูมันเป็นหอยแครงคู่ไม่มีลูก เป็นหอยต้ม แบบนี้ เปิดดูเลย อ๋อ มันเหมือนยำใส่ตะไคร้ใส่อะไร ทำใส่ตะไคร้ ใช่ จุดสอง บางคนเขาก็ใส่มะม่วงนิดนึง ยำแบบไม่ต้องใส่อะไรอ่ะมะม่วงปลาร้าเหรอมะม่วงประกอบใช่ไหม ใช่จ้ะแต่ถ้าใส่ประกอบไม่ได้ใส่ปลาร้านะหนูใส่พริกป่น แล้วยำมะม่วงน้ำปลาร้าเหรอคะ น้ำม่วงน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียว ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาร้า ไม่เคยกินหรอ เหมือนยำโบราณนะ ไม่ เนาะ เหมือนที่บ้านเรากิน ยำกุ้งสดยำกั้ง เราก็เลยถามอยู่ว่าก็เข้าใจแล้ว ไม่เหมือน งงไงงงยิงไม่เคยกินหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวรถจะเอาตูดไปตัวยิ่งเล็กๆอยู่เราไม่ได้กินยาเราดูแล้วเลยเนี่ยอะไร ยำตามสั่ง ยำตำสั่งก็ไม่กินไอ้นู้นไม่กินไอ้นี่เนอะ มีแต่อันนู้นแต่อันนี้ ใช่ แล้วก็ใส่เพิ่มอะไรประมาณนั้น หนูไม่ใส่ผักกระเฉดหนูไม่กินเห็ดอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราก็เอายำตามสั่งก็ได้เนอะเคยกินอะไร กินยำหอยแครง กินหอยแกงใช่ไหม แต่ว่าไม่ต้องไม่ยำแบบใส่ ไม่ใส่ตะไคร้ ใช่ ยำแบบซีฟู้ดทั่วไปใช่ไหมหนู ยำหอยแครงแต่ว่าใส่เห็ดขาว ได้จ้ะ ค่ะหอยแครงเห็ดขาว แค่ของที่เขาก็จำไม่ได้แล้วเราให้เธอสั่งก่อนแล้ว เสร็จแล้ว ยำหอยแครงใส่เห็ดขาว ค่ะ ใส่ถ้วยกันหนูแล้วใส่ถุง ฮะ ใส่ถ้วยใส่ถุงลูก ใส่หมูไหมอะคะ ใส่ถุง ใส่ถ้วยเลยใส่ถุง แป๊บนึงเดี๋ยวทำให้ก่อนหอยนางรมก็มีหนูนี่หอยนางรมอยู่ในถังนี่ เอาเป็นยำปูม้า จ้ะ กุ้งสด โอเคแป๊บนึงลูก อันนี้มันใส่มะม่วงไหมอ่ะ ใส่เนาะ ใส่น้อยๆนะคะไม่ต้อง จะไม่ใส่ก็ได้นะใส่ไหม ไม่ใส่ก็ได้ ได้เผ็ดไหมหนูปานกลาง กลางแต่ถ้วยแรกกับเผ็ดน้อย โอ นะ เคตัดใหญ่เลยไหมคะ ทั้งหมดกี่ถุงครับเจ้านี้ ทั้งหมด8จ้ะพี่ 8 ถุง เมื่อกี้น้องสั่งมาแล้วก็สั่งเพิ่มมาอีก กินเหมือนกัน แต่ว่าเขาฝากกันซื้อ
กับ ยำก้างยำกุ้งสดแล้วก็ยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นไม่พริกเดี๋ยวไปทำยำวุ้นเส้นเดี๋ยวลงมาก่อนเลยยำก้างยำกุ้งสดยำวุ้นเส้นไม่พริกแล้วก็ยำกุ้งปลาหมึกไส้กรอกใส่เห็ดออกไปแล้วของน้องเหลืออีก2 อย่าง แล้วก็มีหน้าร้านอีก2 ยำเนาะ เราจะทำให้เขาก่อนก็ได้เพราะว่าวุ้นเส้นเดี๋ยวมันจะอืดนะทำให้มันก็เอาปูม้ากุ้งสดไม่ใส่มะม่วงเอาปูม้าใส่มะม่วงอันนี้ทำให้น้องก่อนแซ่บก่อนอันนี้เผ็ดอันนี้ปูม้ากุ้งสด100นะจ๊ะพี่ไม่ใส่มะม่วงอันนี้ไม่ใส่มะม่วงนะกินปูม้าได้ปูม้ากุ้งแล้วก็ของเขาหอยแครงนะ ของอันเป็นเท่าไหร่คะ ของอัน160เห็ดขาวหอยแครงนะหนูนะ ใช่ไม่ใส่ไม่ใส่ที่มันเป็นหมู จ้ะขออีกเป็นอิสลามใช่ไหมใส่แต่หอยแครงหอยเปลือกช่วงนี้หายากแล้วเรื่องหมูแซ่บให้ก่อนเลย2 ถุงกวางวุ้นเส้นหนูมันจะอืดไง เผ็ดน้อยนะคะ จ้าเส้นกับไส้กรอกวันนั้นน่ะ เจ๊รอ ก็จะมา เออ มีรายงานส่ง แต่ไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่บอกเจ๊ก็เลยไม่กล้าไลน์ตาม ถามได้เลย ว่ามาไม่มาลุงไม่ยอดทำไมไม่กลับบอกรอน้องบอกลุง
ร็จแล้วเหลือแต่ของหนูไส้กรอกปลาหมึกแล้วก็กุ้งเนาะใช่ไหมอันเดียวพอ หมดแย่ แล้วซื้อไปให้ใครอ่ะอีกถุงนึงอ่ะอีกที ก็คนเดียวหมดเลยอ๋ออีกถุงหลังหมดที่ทำ ฝนตกกำลังขายดีฝนตกเนาะเลยคนเลยเงียบเลย ออกก็เลยทำ เจ๊อยู่ไป2 วันเจ๊หลังย่อที่ลงไลน์กลุ่มบอกกันเนาะเห็นไหมพุธพฤหัสอันนี้หนูใส่ผักก็ไม่ได้ใส่เนาะใส่กระหล่ำให้หนูที่เอามาตากฝนตกไหมอ่ะ โต ผมถามว่าทำไมยังไม่กลับบอกว่าน้องจะมาหาเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงก่อนเลยอันนี้ยำไส้กรอกปลาหมึกกุ้งจ้ะตามสั่งอันนี้60 บาทแล้วก็วุ้นเส้นนะคือยำไปเลยนะหนูรอเอาน้ำเยอะๆหน่อยไม่เอาเห็ดใช่ไหมเห็ดขาวหนูเอาก็ไม่เอาเอาปะถ้าวันนั้นมาก็เหลือแต่กุ้งหมูอะไรก็หมดแล้วเด็กโรงพยาบาลก็จะมาพอฝนตกเลยเปลี่ยนใจเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชลอยกระทงไปเที่ยวไหนเนี่ยอันนี้วุ้นเส้นไม่พริกจ้ะนึกว่าเจ๊ไม่ขายกันหนูหรอคนมันตกอยากหยุดเหมือนกันแต่เกรงใจลูกค้าให้หยุดหลายวันแต่ตอนมาจอดวันนี้ลูกค้าที่ปาจีนไปเดินให้โทรไปตั้งแต่บ่าย2 โมงนัดเจอกัน4 โมงครึ่งพอมาถึงปุ๊บ เอายำ ใส่ถ้วยเอาใช่ไหม ใส่ถ้วย แป๊บนึงนะ
มีวุ้นเส้นเจียวอันนี้ของเพื่อน สติหายากสติไม่ค่อยมี หอยนางรมก็ขึ้นราคาอุ๊ยอะไรหล่นๆได้อย่าให้ยำเลยนะเท่าไหร่ลูกพอเปล่าต้องโอน กลาง จ่ายตังค์ไปก่อนเลยแล้วรู้เรื่องที่บ้าน 50 บาทอ่ะ อันนี้ก็ประหยัดสุดสิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวนะ ไปดิ เดี๋ยวทำไม่ให้เนาะ เอาเรากิน ๆแล้วแต่ทีนี้เรา ก็บอกผมดิ อันนี้คือย ทำวุ้นเส้น ำวุ้นเส้นนะครับ เงียบเหงาเลยสะพาน พี่คะยำหนูผักหนูขอเป็นผักกระเฉดได้ไหมคะ น่ะ ปกติใส่กระเฉดให้เนาะ โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ กับร้านยำเย็นพิกัดก็สะพานชลมารวิถีหรือสะพานใหม่ที่ชาวชลบุรีรู้จักกันนี่เองนะครับพิกัดก็อยู่ตรงยูเทิร์นสะพานท่อนที่ 4 นะครับ ติดกับท่อนที่เพิ่งเปิดทำการใหม่ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่กุ้ง ส